ยายว่าลงมาเดินตลาดแล้วกลับบ้านขึ้นรถเองกลับมันให้ยายมานับด้วยแหละพูดถึงประมาณเที่ยงคืนบอกว่านับไป ขึ้นไม่ไหวก็กลับมาเด้อยายบอกกันแล้วถ่ายได้อยู่ถ่ายถ้าเป็นรถสิ ไม่เหมือนจ้ะ ไม่ต่างหรอกมันต้องเปลี่ยนหรอก มันเห็น โอ้ย อยู่สวนทุเรียนแอนแก้วมังกรค่ะ ที่ห้วยลาดค่ะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาปิกนิกกันค่ะ จะมีเมนูของเรามีวันนี้เป็นขนมปังพิซซ่านะคะแล้วก็เป็นส้มตำค่ะ กระท้อนหันใหญ่ มีแกะทอดหัดใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะดูนะคะ เดี๋ยวเขารีวิวให้ดูค่ะ เขาไม่ได้หิวนะคะ เขาชิม ใช่ ผู้ประสบภัยของแท้ เนี่ยเขามีเทียมอยู่แล้วคุณมาขับมาขับเงียบไปเลยฝั่งนี้ฝั่งซ้ายซ้ายสุดนี้ อะไรอันเนี้ยต้นหนอนทานมาวันกินเพื่อสุขภาพก็มีหมู2 แพ็คแล้วก็กิมจิแล้วก็หัวไชเท้าดองแล้วก็รสดีแล้วก็กะทิค่ะ เหลือเหรออันนี้อร่อยยังไม่ได้พี่ปายสรุปน้ำจิ้มได้ยังอ่ะเห็นมันได้น้ำจิ้ม ดูหมดสะอาดมาก ตอนแรก10 บาท ให้หลานเข็นมาคนเดียวด้วยนะน่าจะทำโน่นเกือบทิ้ง อวดจะอวด ส่งนกเหรอจ๊ะ